สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูปูอัดผัดผงกะหรี่นะคะก่อนที่จะชมขั้นตอนการทำก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะวัตถุดิบของเราได้แก่ปูอัดไข่ไก่หอมใหญ่ซอยขึ้นฉ่ายกระเทียมผงกะหรี่นมสดน้ำตาลทรายซอสหอยนางรมซอสปรุงรสน้ำเปล่าและน้ำมันสำหรับผัดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ตอกไข่ใส่ชามก่อนตีไข่ให้แตกนะคะตีเหมือนเราจะเจียวไข่อะค่ะคือนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันตามด้วยนมสดค่ะผงกะหรี่นะคะซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายเราตีส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ตีแล้วนะคะตั้งกระทะนะคะก็เปิดแก๊สใส่น้ำมันค่ะน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมเลยนะคะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะตามด้วยไข่แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะแล้วก็ปูอัดค่ะเติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะคะสุดท้ายผักขึ้นฉ่ายค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะปิดแก๊สเลยนะคะตอนนี้เราก็ตักใส่จานเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปูอัดผัดผงกะหรี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปูอัดผัดผงกะหรี่ค่ะเพื่อนๆลองทำทานกันที่บ้านลองดูนะคะแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ